เขาบอกว่าคุณหมาแก่มีประเด็นที่ตำรวจต้องรับผิดชอบก็คือตรงนั้นแยกนั้นมีไฟจราจรแต่เปิดบ้างไม่เปิดบ้างและที่สำคัญคือไม่มีจราจรมาดูแลเลยถูกนี่ต้องเขาชี้เป้ามาเพราะเขาอยู่แถวนั้นถูกต้องผมย้ำอีกครั้งหนึ่งรถไฟขยี้รถเมล์แยกมักกะสันสังเวยไปแล้ว8ศพเจอชิ้นส่วนมนุษย์อีก3ชิ้นส่วนซึ่งไม่รู้ว่าเป็นชิ้นส่วนของศพที่9หรือเปล่าไม่มีใครตอบได้ผมเช้าวันนี้ในรายการทางช่อง9เราเปิดคลิป3คลิปและเราก็ระบุชัดเจนว่ามันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่มัด3หน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบ1ตำรวจ2รถเมล์3รถไฟเราพูดไปแล้วตำรวจต้องรับผิดชอบอย่างไรล่ะไอ้อีตรงนั้นเนี่ยนะมันต้องมีตำรวจอำนวยการจราจรถูกไหมใช่โดยมันต้องจัดความสัมพันธ์ระหว่างไฟเขียวไฟแดงกับห่วงเวลาที่รถไฟจะวิ่งผ่านถูกไหมในจังหวะมันต้องมีเวลารถไฟวิ่งผ่านตรงไหนเวลาประมาณเท่าไหร่เขารู้กันนี่ถูกไหมเขารู้ดังนั้นมันต้องเกิดการประสานระหว่างรถไฟกับตำรวจต้องขอตารางรถไฟผ่านจากทางรถไฟถูกไหมเพื่อที่จะมานั่งบริหารจัดการหน้างานตรงนั้นว่าเวลาที่รถไฟมันจะวิ่งผ่านแล้วถ้าบังเอิญเนี่ยถัดไปมันเป็นไฟจราจรคุณต้องเปิดให้สัมพันธ์กันใช่มันจะได้โฟล์ไงไม่งั้นมันก็มาค้างนี้ใช่ไหมถูกไหมล่ะมันต้องปล่อยมันต้องบริหารจัดการไฟจราจรสัมพันธ์กันในห่วงเวลาที่ไฟแดงไฟเขียวกับห่วงเวลาที่รถไฟวิ่งผ่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรงวัดเสมียนารีอย่างหนึ่งตรงแยกมักกะสันอย่างหนึ่งวิ่งไปเจอรถไฟตัดขวางใช่ไหมพอข้ามทางรถไฟไปนิดเดียวเพียงไม่กี่เมตรอาจจะ 2-3 เมตร 3-4 เมตรคุณเจอไฟเขียวไฟแดงแล้วไอ้ตรงเนี้ยต้องมีตำรวจมาบริหารการจัดการต้องเปิดไฟให้มันมีความสัมพันธ์กันระหว่างใช่ไหมอธิบายแค่นี้ก็แล้วกันและที่สำคัญที่สุดนะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มแข็งจริงจังอะรุนแรงย้ำว่ารุนแรงด้วยรถจอดทับเส้นเหลืองเอาให้หนักรถจอดทับโซนเส้นทะแยงเอาให้หนักแล้วค่อมทางรถไฟอะค่อมทางรถไฟยิ่งต้องเอาให้หนักจับปรับมันเดี๋ยวนั้นเลยเอาให้หนักเลยโอ้ได้หลายแยกเลยนะทางรถไฟหลายจุดลงมาคุมตรงนั้นหน่อยลงมาคุมตรงนั้นหน่อยผมก็รำคาญบางจุดของกรุงเทพรู้เลยกลางวันมาซุ่มโป่งด้วยวัตถุประสงค์เดียวจะล่อรถขับทับเส้นทึบขับทับเส้นทึบนิดเดียวคุณโดนนะถูกไหมรถขับทับเส้นทึบนิดเดียวคุณโดนนะโดนเลยถ้าเข้มงวดนะถ้าเข้มงวดเรื่อยๆคนก็จะไม่กล้าต่อไปคนก็มีสัญญาณมาหรือมาเขาจะหยุดหลังเส้นจะไม่วิ่งทะเลอร์ทะล่าหรือพยายามจะข้ามไปถ้าจับจริงจังนะใช่แล้วก็กฎหมายควบคุมจริงจังไม่มียกเว้นนะใช่ต่อไปคนก็ตระหนักแล้วต่อไปก็เจอเส้นนี้ปุ๊บก็ชะลอละเหมือนเมืองนอกบางประเทศญี่ปุ่นตำรวจก็จะเถียงว่าอ้าวถ้าไม่กลัวตายก็ช่างแม่ถ้าไม่กลัวตายก็ช่างมันโอเคก็ไม่กลัวตายเยอะนะก็มีสิทธิ์พูดคำนั้นแต่มันเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องบังคับใช้กฎหมายด้วยล่ะถูกไหมล่ะใช่เท่านั้นแหละอ้าว